กรมจู่โจมที่ 75 กองพันทหารราบที่ 2 กองทัพบกสหรัฐ 75th Ranger Regiment ดำเนินการฝึกหน่วยเฉพาะกิจ Task Force Training ที่ฐานร่วม Lewis McChord ณ วอชิงตัน สิงหาคม 2019 Task Force Training ฝึกฝนทักษะของหน่วยปฏิบัติการพิเศษและคงสถานะความพร้อมรบกรมเรนเจอร์ที่ 75 เป็นกองกำลังที่อันตรายระวาดระวัยและยืดหยุ่นสามารถทำภารกิจปฏิบัติการพิเศษร่วมที่ซับซ้อนเพื่อสนับสนุนนโยบายและวัตถุประสงค์ของสหรัฐได้รับการออกแบบและฝึกฝนให้เป็นหน่วยที่เข้าปฏิบัติหน้าที่เร็วที่สุดในกองทัพบกที่สามารถปฏิบัติการในทุกภูมิประเทศและสภาพอากาศโดยใช้วิธีการแทรกซึมในหลายวิธีกรมเรนเจอร์ที่ 75 ในปัจจุบันคือกองกำลังจู่โจมชั้นแนวหน้าของกองทัพบกกองบัญชาการตั้งอยู่ที่ฟอร์ตมัวร์รัฐจอร์เจียเดิมชื่อฟอร์ตเบนนิงกรมทหารประกอบด้วย4กองพันกองพันที่1ที่สนามบินกองทัพบกฮันเตอร์ในซาวานนารัฐจอร์เจียกองพันที่2ที่ฐานร่วมลูอิสแมคคอร์ดใกล้ทาโคมารัฐวอชิงตันและกองพันกรมหน่วยทหารพิเศษที่ฟอร์ตมัวร์กรมทหารประกอบด้วยกองกำลังทหารราบที่มีทักษะพิเศษที่ช่วยให้พวกเขาทำภารกิจปฏิบัติการพิเศษได้หลากหลายทั้งทางอากาศการโจมตีทางอากาศและการปฏิบัติโดยตรงการจู่โจมการแทรกซึมเบื้องสูงทางอากาศทางบกหรือทางทะเลและการแทรกซึมออกที่นอกเหนือจากการยึดสนามบินการกู้คืนกำลังพลและอุปกรณ์พิเศษและการสนับสนุนกองกำลังทั่วไปเรนเจอร์แต่ละกองพันมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังไปยังที่ใดก็ได้ในโลกโดยแจ้งล่วงหน้า18ชั่วโมงมากกว่า 70% ของเรนเจอร์ในปัจจุบันมีการวางกำลังรบหลายครั้งเพื่อสนับสนุนการทำสงครามต่อต้านผู้ก่อการร้ายของอเมริกาแนวคิดในการใช้กองกำลังเรนเจอร์คือการใช้กับเป้าหมายที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองและเมื่อถึงวิกฤตการณ์หรือเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงพวกเขาอาจถูกใช้เป็นกองกำลังตอบโต้เร็วหรือในรูปแบบของการวางแผนอย่างพิถีพิถันที่ผ่านการซักซ้อมอย่างละเอียดถี่ถ้วนเป็นการปฏิบัติการโดยเจตนาเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดการตอบสนองเร็วกรมทหารยังคงเป็นกองกำลังที่รับสมัครทั้งหมดที่มีกระบวนการคัดกรองและคัดเลือกอย่างเข้มข้นตามด้วยการฝึกที่เน้นการสู้รบกองกำลังของกรมเรนเจอร์ถูกมอบหมายออกทำภารกิจทั่วโลกเพื่อแสดงแสนยานุภาพทางทหารของสหรัฐด้วยเหตุนี้เรนเจอร์จึงถูกส่งไปต่างประเทศบ่อยครั้งเพื่อเข้าร่วมการฝึกผสมกับพันธมิตรภารกิจการฝึกมากมายทั้งในรัฐและทั่วโลกทำให้มั่นใจได้ว่ากรมเรนเจอร์ที่ 75 ยังคงเป็นกองกำลังทหารราบเบาที่มีความเชี่ยวชาญและยอดเยี่ยมที่สุดในโลก Rangers A Day in the Life Rangers 1 วันในชีวิตกรมเรนเจอร์ที่ 75 ประจำการบ่อยกว่าแต่ใช้ระยะเวลาสั้นกว่าหน่วยทหารทั่วไป Operations Tempo หรือ Op Tempo รูปแบบของการดำเนินงานนั้นสูงมากจนจำเป็นต้องหมุนเวียนเรนเจอร์เข้าและออกจากพื้นที่ต่อสู้บ่อยครั้งเพื่อให้มีเวลาพักฟื้นสิ่งหนึ่งที่ผู้คนควรระลึกไว้เสมอก็คือไม่มีการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังการรบ2 ครั้งที่เหมือนกันคุณสามารถใช้การจัดขบวนรบทั้งหมดของคุณเพื่อทำภารกิจต่อเนื่องกลิ้งออกนอกลวดหนามและเข้าสู่การยิงต่อสู้หลายครั้งต่อคืนในทางกลับกันคุณอาจหาที่ไหนสักแห่งที่ค่อนข้างเงียบสงบและคุณใช้เวลาทั้งวันไปกับการฝึกในสนามทำ PT การฝึกร่างกายเล่นวิดีโอเกมและหมดแรงไปกับการเรียนหลักสูตรออนไลน์ของวิทยาลัยนี่คือความจริงจากพระเจ้าเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังการรบไม่เพียงแต่กับเรนเจอร์เท่านั้นแต่กับยูนิตอื่นๆที่คุณจะไม่ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ใน CNN ความเข้มข้นของการเข้าวางกำลังขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ
คาดหวังที่จะเห็นการต่อสู้และได้เห็นบ่อยครั้งแต่ก็คาดหวังในสิ่งที่ไม่คาดคิดเช่นกันใช่แล้วและอย่าลืมว่าช่วงเวลาที่คุณลดการป้องกันลงในพื้นที่สงบนั่นคือเวลาที่ขบวนรถของคุณจะถูก IED โจมตี Implosive Explosive Device หรือระเบิดแสวงเครื่องเรนเจอร์มักจะประจำการในหมวดหรือกองร้อยแต่ยังสามารถทำงานร่วมกันเป็นกองพันหรือกรมทหารเมื่อภาวะการภารกิจเรียกร้องนับตั้งแต่สงครามต่อต้านการก่อการร้ายสากล The Global War on Terror เริ่มขึ้นกรมได้พัฒนาอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพื่อต่อต้านภัยคุกคามที่เผชิญในสนามรบยุคใหม่ในขณะที่เรนเจอร์ในอดีตได้รับการฝึกฝนให้ทำการจู่โจมการซุ่มโจมตีและการเข้ายึดสนามบินแต่ปัจจุบันพวกเขากำลังปฏิบัติการรบในระดับที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในขณะที่ยังคงมีความเชี่ยวชาญในระดับพื้นฐานยังคงเน้นที่ยุทธวิธีของหน่วยขนาดเล็กกรมเรนเจอร์ได้ย้ายเข้าสู่ขอบเขตปฏิบัติการที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นขอบเขตความรับผิดชอบของหน่วยปฏิบัติการพิเศษชั้นหนึ่งเช่น Delta Force และ SEAL Team 6นับตั้งแต่เหตุการณ์ 9/11 ทุกหน่วยในกองทัพต้องยกระดับกลวิธีของพวกเขาและไม่เว้นแม้แต่เรนเจอร์ในสมรภูมิรบสมัยใหม่เรนเจอร์คือหน่วยจู่โจมชั้นแนวหน้าของกองทัพบกฉันโชคดีที่เป็นสมาชิกของกองพันจู่โจมที่3ในตำแหน่งพลปืนต่อต้านรถถังคาร์ล กุสตาฟพลซุ่มยิงและหัวหน้าหมู่อาวุธเชื่อฉันสิพวกเขาเหล่านี้บุกเข้าไปในฉากการต่อสู้หลายต่อหลายครั้งเพื่อนร่วมทีมของฉันดึงผู้ก่อการร้ายออกจากที่นอนและใส่กุญแจมือพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะตื่นด้วยซ้ำนั่นเป็นวิธีที่เรนเจอร์แม่นยำในสงครามครั้งนี้ Garrison Life เรนเจอร์ฝึกอย่างต่อเนื่องขณะอยู่ในที่ตั้งกองทหารโดยทั่วไปแล้วทัศนคติคือการใช้เวลา2 หรือ 3 คืนที่ภาคสนามเป็นการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการขับรถไปกลับทุกวันดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะทำงาน3 วันหรือ 4 วันติดต่อกันก่อนที่จะถูกปล่อยกลับในวันหยุดสุดสัปดาห์3 หรือ 4 วันหลังจากช่วงนั้นโดยปกติแล้วจะมีเวลาในการฟื้นตัวและเตรียมเพื่อทำความสะอาดอาวุธบำรุงรักษาอุปกรณ์และได้ใช้โอกาสที่จะจัดการกับปัญหาก่อนที่จะกลับออกไปที่ภาคสนามวันปกติจะเริ่มต้นด้วยการจัดแถวในตอนเช้าเวลา 7 นาฬิกาก่อนการฝึกร่างกายในบางครั้งหมวดหรือกองร้อยของคุณอาจมีการแข่งขันซึ่งมักจะเป็นการผสมผสานที่บ้าคลั่งของการเดินทางไกลพร้อมเป้สนามวิ่งว่ายน้ำและนำทางภาคพื้นดินตามมาด้วยการยิงภายใต้สภาวะกดดันที่สนามยิงทางยุทธวิธีในวันปกติ Physical Training จะมีผู้นำทีมโดยมีหัวหน้าทีมหรือหัวหน้าทีมจะพาสมาชิกไปทำกิจกรรม PT ใดก็ตามที่เขาวางแผนไว้โดยปกติแล้วการเดินพร้อมเป้สนามจะดำเนินการในวันพฤหัสบดีหลังจาก PT คุณสามารถเตรียมตัวสำหรับสนามระยะยิงและเบิกอาวุธหรือย้ายไปยังการฝึกส่วนบุคคลใช่มีบางสิ่งที่ผู้ดูแลระบบที่ต้องทำให้เสร็จแต่ Rangers จะไม่ได้รับมอบหมายให้ดูแลรายละเอียดของสถานีเช่นการตกแต่งสถานีให้สวยงามหรือเรื่องไร้สาระใดๆการกระโดดร่มจะดำเนินการให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้ Ranger ทั้งหมดคงสภาวะความพร้อมโดยปกติเดือนละครั้งหรือมากกว่านั้นตามคำแนะนำทั่วไป Rangers มุ่งเน้นไปที่ Big Five ซึ่งได้แก่ Small Unit Tactics กลวิธีหน่วยขนาดเล็ก Mobility ความคล่องตัว Marksmanship ความแม่นปืน PT การฝึกกายบริหารและ Medical Training การฝึกอบรมทางการแพทย์มีการฝึกแบบเข้มข้นอื่นๆบ่อยครั้งเช่นการประเมินหมู่และหมวดที่ทดสอบทักษะที่สำคัญของเรนเจอร์และการซ้อมรบ
การประเมินเหล่านี้ยังกลายเป็นประเภทของการฝึกอบรมก่อนการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังที่รวมการจู่โจมโดยตรงการฝึกอากาศยานปีกหมุนมักดำเนินการร่วมกับหน่วยบินปฏิบัติการพิเศษที่160และการฝึกอากาศยานปีกติดลำตัวก็เป็นหัวข้อบังคับเช่นกันเนื่องจากการยึดสนามบินเป็นส่วนหนึ่งของรายการภารกิจที่จำเป็นของ 75th Ranger Regiment กรมจู่โจมที่ 75นอกจากนี้ Ranger จะต้องเข้าเรียนที่ Ranger School ก่อนที่จะได้รับบทบาทเป็นผู้นำโรงเรียนและหลักสูตรอื่นๆที่ Ranger เข้าร่วมได้แก่หลักสูตรยานเกราะของ Special Operation Force หลักสูตรผู้นำมอร์ตาร์การยิงปืนคอ Survival Evasion Resistance and Escape การเอาชีวิตรอดหลบหลีกและหลีกหนีต่อต้านการจับกุมและหนีตายหากต้องตกอยู่ในดินแดนของข้าศึกเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับเป็นตัวประกันในทุกภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมโรงเรียนสไนเปอร์ตอนนี้มีระยะเวลา8สัปดาห์ Jump Master ผู้ควบคุมการกระโดดร่ม Pathfinder หลักสูตรทางอากาศเช่นการสอดแนมทางอากาศแทรกซึมทางยุทธวิธีทั้งในปฏิบัติสนามและการควบคุมปฏิบัติการร่มชูชีพ Military Free Fall เดิมชื่อ Halo กระโดดร่มทางทหารการกระโดดร่มแบบกระตุกเองโดดสูงเปิดร่มต่ำ Ranger First Responder เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยขั้นสูง Ranger มีความสามารถในการดูแลผู้บาดเจ็บเชิงยุทธวิธีและรวมไปถึงหลักสูตรอื่นๆอีกมากมาย sofrep.com Jack Murphy U.S. Army ถ่ายภาพโดย Sergeant Jared Engelset